วันนี้เราจะมาสวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิววงจรนะครับเกี่ยวกับการควบคุมมอเตอร์โดยใช้ Arduino R3 นะครับแล้วก็มีชุดวงจรควบคุมนะครับกับชุดมอเตอร์แล้วก็ตัวปรับค่าได้นะครับแล้วเราจะเห็นว่าเนี่ยพอเราปรับนะครับความเร็วมอเตอร์ก็จะลดลงนะครับจนถึงศูนย์นะครับโดยมีสถานะไฟ LED นะครับบอกด้วยนะครับนี่นะครับค่าที่อ่านได้ก็จะมาแสดงจอในคอมพิวเตอร์เห็นนะครับดูว่าเราปรับนะครับมันก็จะค่าวอลก็จะอ่านค่าลดลงเรื่อยๆจนถึงศูนย์นะครับทำให้มอเตอร์หยุดหมุนนะครับ